าบอกว่าหน้าร้อนอยู่ข้างนอกได้พอหน้าหนาวก็ต้องเอาไปไว้ในบ้านชื่ออะไรน่ารักจริงๆสวยอันนี้ก็น่ารักอันนี้สีส้มดอกสวยเชียวอันนี้ก็สวยนะใครชอบโทนสีแบบสีฟ้าสีม่วงอะไรเงี้ยสีเขาแซ่บมากอ่ะนี่ก็ดอกสวยมากสีบานเย็นใครอยากมีทุ่งลาเวนเดอร์ที่บ้านก็ซื้อแบบนี้ไปซื้อไปเยอะๆเลยซื้อไปปลูกก็จะได้ทุ่งลาเวนเดอร์ที่บ้านพอเดี๋ยวเขาโตนะดอกเขาจะออกเยอะกว่านี้สวยสวยมากอันนี้ไฮเดรนเยียนี้คงไม่ต้องบอกคือสวยมากอยู่แล้วสวยทุกสีจริงๆต้องยอมรับว่าคือราชินีปลูกนอกบ้านก็ได้นะคะแต่ว่าให้เขาอยู่ในที่ร่มหน่อยสวยมากแบบนี้ก็จะมีหลายสีนะคะแล้วก็เป็นเอาแบบไปห้อยได้อ่ะนี่ก็สีแซ่บมากสีชมพูแบบออกแนวสะท้อนแสงสะท้อนแสงนิดนึงไปทุกสีอันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยเวอร์เลยทีเดียวชมพูแดงๆเหลืองๆส้มๆในต้นเดียวสวยเนาะอันนี้สำหรับคนที่ชอบดอกเล็กๆนะก็จะเป็นแบบนี้สวยหวานมากอันนี้ก็น่ารักอุ้ยมีสีม่วงด้วยโอ้ยสวยมากๆเลยอ่ะสีขาวก็มีสีขาวก็มีนี่อันนี้ก็สวยสวยมากๆเลยดูสิซากุระนอร์เวย์เนี่ยมาดูใครชอบสีแดงถ้าสีแดงก็ต้องเป็นต้นนี้เลยนางแดงได้ใจจริงๆแต่ถ้าจะเอาแดงหยอกดอกใหญ่ๆต้องเป็นอันนี้นางสวยงามมากจริงๆสวยประหารเลยอ่ะถ้าใครชอบสีม่วงนะนี่เลยน่ารักสีขาวก็สวยม่วงเข้มก็สวยโอ้ยสวยไปหมดเลยอ่ะโอ้นเล็กๆหนุนยิ่งน่ารักถ้าเห็นอะไรที่เป็นดอกๆอ่ะมันก็จะชอบอ่ะเนี่ยดูสิสวยงามอะไรมากขนาดนี้เนี่ยจะสวยเวอร์วังอลังค่ะอะไรขนาดนี้สวยเวอร์ต้นนี้เขาก็นิยมปลูกเนี่ยข้างบ้านชอบปลูกคนข้างบ้านมันพอมันโตแล้วมันจะใหญ่มากแล้วดอกมันก็จะออกมาเยอะมากๆเลยนี่ไงซากุระนอร์เวย์นี่แหละที่เอาไปปลูกกันคุณสวยมากโอ้ยสวยจริงๆถ้าโตขึ้นดอกสะพรึงคงไม่ต้องไปไหนแล้วแหละคือหลงอยู่ในดงร้านดอกไม้อะนี่คืออะไรสวยอีกแล้วคือดอกเยอะอะดอกใหญ่แล้วก็ดอกเยอะนี่ก็สวยงามต้นหนึ่ง
านเยอะๆนี่โหยถ่ายรูปเป็นสวยเลยแหละสวยมากจริงๆดอกนี้ก็หวานมากสีขาวหวานมากจริงๆเธอสวยมากสีแดงแรงนิดอีกแล้วเหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะอันนี้ลูกกลมๆดอกคือใบเยอะๆอ่ะคือน่ารักอีกแบบนึงแล้วก็มีสีแดงด้วยโอ้โหแดงสดมากอันนี้อะไรก็ไม่รู้แต่น่ารักตะมูตะหมีมากดอกเล็กๆเล็กๆเต็มไปหมดเลยอ่ะอันนี้คือเทศกาลมีไก่ด้วยวันอีสเตอร์นะ